สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกท่านเมื่อวานนี้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตก็ไปเจอกล้วยสุกงอมอีกแล้วซื้อมาเยอะเลยค่ะเพื่อที่เราจะมาทำขนมกล้วยแบบอบวันนี้เราทำแบบอบนะคะเพราะว่าฝรั่งเนาะเขาไม่ชอบกินแบบนึ่งอะค่ะอย่าลืมอบเตาอบที่180องศาก่อนทำอย่าลืมล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะล้างแล้วนะ